แต่อยากได้ฟ้าเยอะๆ ตอน แบบ นี้ นี้ เราอยู่ที่ไหนเนี่ย อยู่ที่มักไม้คาเฟ่ อ๋อมักไม้คาเฟ่โอ้เรามาเจออะไรเนี่ย ไม่รู้ ต้นไม้แปลกๆเดี๋ยวจะตามไปดูว่าเขาชื่อต้นอะไรอ้วนมากทรงเขาพุงป่องเลย นี่ ต้นเบาบับมาดากัสการ์โอ้โหมีหน้าล่ะ ประเทศไทยเราไม่ค่อยเห็น ต้องไปยืนถ่ายไกลๆค่ะถ่ายไกลๆหน่อยถึงจะเห็นชัดสวยมากสวยมาก